สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเราวิซีพีนะครับวันนี้มาอยู่ในเกมโตเกียวกวนเวคเ n นิ่งนะครับผมกับการรีวิวตัวละครซาสกิไฮเซะเมนเทอร์นะครับผมซึ่งมีตอนนี้เนี่ยกลุ่มเบรกเดอะเชนเนาะก็กลับมาคึกคักค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็มีน้องแบบในองค์กรหรือว่าน้องคนอื่นที่อื่นเนาะที่เขาไม่ได้อยู่ในองค์กรก็พยายามมาช่วยกันแนะนำนะครับก็ถือว่าเกมทำได้ดีนะครับผมดึงผู้เล่นใหม่ดึงผู้เล่นเก่ากลับมาได้นะครับผมประมาณนี้เนาะ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็พูดก่อนเลยว่าใครที่คิดจะกลับมาเล่นใหม่นะครับหรือว่าใครที่จะมีแผนว่าเริ่มเล่นตั้งแต่แรกนะก็แนะนำว่าไปเล่นเซิร์ฟใหม่ๆนะครับผมแล้วก็ไปลงทุนกับ CCG นี่อนาคตน่าจะไกลเพราะว่าภาค3กับภาค4เนี่ยตัวละคร CCG ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าตัวของอันเทกับ RO เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผม RO ที่นึกออกเนาะจะมีทัทาระนากิอายาโตะนะครับที่เป็นตัวหลักๆเนาะแล้วก็เอโตะร่างนกฮูกอีกนะครับแล้วก็ส่วนอันเทเนี่ยไม่รู้ว่าตัวโทกะกับตัวของโยโมะเนาะจะย้ายแท็กเป็นไม่มีองค์กรไหมนะครับเหมือนนิชิกิที่จะเข้าถ้าไม่ย้ายเนี่ยก็จะเหลือ2ตัวหลักๆเนาะเราไม่จำไม่ได้ว่าหมาดำกับลิงเนี่ยอยู่ไหมนะครับผมแต่ถ้าไม่ย้ายก็จะเหลือประมาณ2คนเนี่ยหลักๆแต่ถ้าย้ายอันเทนี่คือจะไม่เหลือตัวแล้วนะครับผมก็จะเป็นไม่มีองค์กรหรืออาจจะเป็นแท็กใหม่ในอนาคตเนาะของตอนที่คาเนกิมันได้ความจำกลับมาอันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมแต่วันนี้เรามาพูดถึง CCG กัน CCG ตอนนี้เนี่ยคืออนาคตค่อนข้างที่จะสดใสนะครับเพราะว่ามันมีตัวที่จะจ่อเข้าหลังจากไฮเซออกเนี่ยอีก2ตัวเลยเนาะก็คือตัวของอูริเอะสีฟ้านะครับผมก็คือเข้าทันทีที่ไฮเซออกนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของไฮเซมืดนะครับผมไฮเซมืดเนี่ยจะเข้าหลังจากนิชิกิมืดนิชิกิแสงเข้านะครับซึ่งนิชิกิแสงเนี่ยจะเข้าต่อจากตัวของคาเนกิโดนกบเนาะพูดง่ายๆคืออีกประมาณ2เดือนนะครับสำหรับไฮเซมืดซึ่งสปอยในหน้าม้วนฟิล์มเนาะมันมีมาแล้วนะก็จะมีตัวละครในแท็กของในทีมของไฮเซเนี่ยมาเพิ่มอีก2ตัวเพราะฉะนั้น CCG ผมบอกเลยว่าได้ทีมใหม่ทั้งทีมแบบสบายตัวนะครับผมไม่ต้องไปกังวลว่าต้องทำตัวนั้นตัวนี้ได้ทีมใหม่ยกทีมครับ5ตัวอ๋อคือแก๊งของควิงเนี่ยมันมี5ตัวอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็บวกกับว่าเดี๋ยวจะมีไฮเซมืดมาแต่ไม่รู้ว่าจะแทนตัวไหนนะครับผมเพราะฉะนั้นได้ยกทีมครับ CCG ไม่ต้องห่วงครับใครที่จะเริ่มเล่นใหม่ในเซิร์ฟใหม่นะครับปั้นตัวไหนดีหาตัวไหนดีหาตัวหลังจากเนี้ยครับหาให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็เย็นย้ำนะถ้าใครจะเล่นนะครับควรที่จะ6ดาวขึ้นคือ5ดาวบางคนก็หยุดที่5ดาวเนาะเพราะว่า5ดาวมันเพิ่มสเตตแต่แนะนำว่าไป6ดาวได้ไป6ดาวดีกว่าเพราะว่าความสามารถสกิลแอคทีฟที่กดอัลต้ากับไม่อัลต้าเนี่ยบางตัวละครมันค่อนข้างที่จะต่างนะครับประมาณนี้ก็ถ้าไปเป็นไปได้นะก็6ดาวนะครับ6ดาวคือขั้นต่ำผมจะแนะนำว่า6ดาวคือขั้นต่ำของแท็กที่จะเล่นนะครับส่วนบางตัวละครนะครับบางตัวละครก็ต้องมาดูความสามารถข้างหลังเนาะหรือไม่ก็รอดูคลิปผมก็ได้คือผมจะสรุปคร่าวๆว่าความสามารถไหนควรจะมีนะครับอย่างตัวของไฮเซเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นความสามารถที่ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้รีเควสจะต้องมีแต่ถ้าใครเป็นเมน CTG แล้วมีงบนะครับก็ต้องมีอันนี้เนาะประมาณนี้นะครับคือใครที่แบบว่าเป็นเมน CCG อยากเล่นสายฟรีก็6ดาวพอนะครับแต่ถ้าใครอยากจะอัดเพิ่มขึ้นก็ได้พรสวรรค์อันนี้แล้วก็พอประมาณนี้นะครับนี่ผมจะแนะนำประมาณนี้เนาะสำหรับตัวละครนะก็หวังว่าคลิปผมจะเป็นแนวทางให้ผู้เล่นใหม่ได้นะครับผมมาเรามาเริ่มรีวิวตัวของไฮเซกันนะเริ่มกันที่ลูกบอลนะครับลูกบอลเนี่ยก็คือความเสียหายที่รับจากการโจมตีนะครับด้วยสกิลเลเวล1ครับไม่ใช่สกิลเลเวล1สกิลก็คือสกิลกดการ์ดอะไรก็ตามเนาะที่มาจากสกิลกดการ์ดนะครับตัวไฮเซเนี่ยจะโดนไม่เกิน 35% ของแม็กเลือดพูดง่ายคือถ้าโดนกดการ์ดตัวไฮเซมันจะมีแคปเลือดตอนที่โดนนะครับแต่ถ้าโดนแพสซีฟก็ช่วยไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นโจมตีด้วยสกิลนะครับอ่าแล้วก็จะต้านทานเอฟเฟกนะครับการลดออสแตทด้วยนะครับผมตัวไฮเซเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครที่เริ่มลดสแตทก็เริ่มมาค่อนข้างเยอะนะครับมีต้านทานลดออสแตทด้วยแล้วก็เมื่อเริ่มเทิร์นฝ่ายเรานะครับพันธมิตรทั้งหมดเนี่ยจะฮิลด้วยนะครับเท่ากับ 260% ของพลังโจมตีของไฮเซนะครับแล้วก็ถ้าตัวเองมีบัฟแฟตเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะครับแล้วก็ไม่ได้รับผลจากตาฟื้นฟูเนาะก็คือเล่นอัตราฟื้นฟูเยอะก็ไม่มีผลนะเพราะว่าฮิลขึ้นอยู่กับพลังโจมตีนะประมาณนี้
ตัวไฮเซเนี่ยเราเคยมีสปอยไปแล้วเนาะซึ่งสปอยเนี่ยมันก็เป็นแค่การลีกในอนาคตเพราะฉะนั้นมันมีสกิลเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนนะครับผมมาเริ่มกันที่เอฟเฟกต์กดการ์ดนะครับก็คือสร้างดาเมจฟันสีขาวขั้นยอดนะครับ520%ใส่1เป้าหมายนะฟันสีขาวขั้นยอดเนี่ยก็คือทักษะนี้ไม่สนลดความเสียหายนะครับของเป้าหมายเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าการตีเนี่ยพวกตัวที่มีลดดาเมจก็ไม่มีค่าเนาะเพิ่มอัตราการหยุด 20% ก็คือน่าจะเป็นบล็อกชาร์จนะครับก็คือเพิ่มตัวบล็อกชาร์จนะครับผมแล้วสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับพลังโจมตีเริ่มต้นของตัวไฮเซเนี่ย 400% นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นบล็อกชาร์จเนาะมันภาษาไทยมันแปลตรงตัวเกินนะครับต่อมานะครับเอฟเฟกต์0 ดาวนะครับเอฟเฟกต์0 ดาวเมื่อคุณใช้ทักษะใช้งานนะครับเมื่อเรากดใช้สกิลแอคทีฟเนาะจะสุ่มลบดีบัฟ1ทีมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นคือตามระดับของการใช้งานของเลเวลสกิลเนาะประมาณว่าเราใช้เลเวลสกิลเท่าไหร่นะครับผมกี่ดาวนะตัวละครที่เป็นตัวละคร CCG นะครับผมที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดจะออกมาตีตามนึกออกไหมนะครับสักครู่นะครับต่อฮะเมื่อกี้ขออนุญาตตัดคลิปนิดนึงครับพอดีแมวร้อง ก็ต่อเนาะก็คือเหมือนกับว่าไฮเซใช้สกิลเวลเท่าไหร่ตัวที่เป็น CCG แล้วมีพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับไม่นับตัวไฮเซนะครับจะออกใช้งานตามแล้วก็มีความเสียหายเพิ่มขึ้น 10% นะครับประมาณนี้เนาะก็คือถ้าเราเล่นกับอารีมามืดเนี่ยอารีมามืดพลังโจมตีควรจะเยอะที่สุดเนาะหรือไม่ก็ลองจากไฮเซนะครับเพื่อที่จะให้อารีมามืดเนี่ยออกไปตีตามไฮเซเนาะต่อมาความสามารถ1 ดาวนะครับเมื่อตัวไฮเซอยู่บนสนามนะครับตัวละคร CCG ฝ่ายเดียวกันจะได้รับบัฟเนาะก็คือ1เบสสแตท 24% นะครับซึ่งถือว่าเป็นเบสสแตทที่เยอะที่สุดแล้วนะครับผม 20% 24% เลยนะครับผมแล้วก็เมื่อได้รับความเสียหายนะครับ HP สูงสุดจะเพิ่มขึ้นนะก็คือเมื่อโดนตีนั่นแหละจะเพิ่ม Max HP 10% เป็นเวลา1 เทิร์นสูงสุดได้4 ครั้งก็คือ4สแต็กนะครับแล้วก็เมื่อสร้างความเสียหายนะครับพลังโจมตีของเป้าหมายจะลดลง 4% เป็นเวลา1 เทิร์นสูงสุดได้4 ครั้งก็คือพยายามเน้นให้ตีโดนตีหมู่ก็คือให้อาริมาออกมาตีนะครับผมเมื่อใช้สกิลแอคทีฟเลเวล2ขึ้นไปนะครับความเสียหายที่สร้างจะเพิ่มขึ้น 15% แล้วก็อัตราเจาะเกาะเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 10% ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นการบัฟพื้นฐานให้ตัวละคร CCG มีสแตทพื้นฐานเยอะขึ้นมีลดพลังโจมตีเป้าหมายนะครับแล้วก็เพิ่มดาเมจที่สร้างเพิ่มเจาะเกาะหลักๆนะครับต่อมาเอฟเฟกต์3 ดาวนะครับเมื่อเทิร์นของเราเริ่มขึ้นเนี่ยนะครับเราจะใช้ทักษะสังหารแน่นอนและการทักษะสังหารแน่นอนหมายความว่าการ์ดของเม็ดไม้ตายนะครับผมจากเดิมเนี่ยเม็ดไม้ตายมันชอบลงมือเนาะเท่ากับว่าถ้าเรามีไฮเซเนี่ยเม็ดไม้ตายมันจะโดนใช้ทิ้งทันทีโดยที่เราไม่ต้องกดนะครับทำให้สล็อตของเราเนี่ยมันเลื่อนการ์ดมาได้การ์ดดีๆเพิ่มขึ้นนะครับโอกาสได้การ์ดดีๆเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มระดับactive skill นะครับของตัวไฮเซด้วยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยจะได้รับประกายนะครับ1 สแต็กเนาะซึ่งสูงสุดได้3 สแต็กนะครับหากHP ของไฮเซเนี่ยไม่ต่ำกว่า 80% ก็คือ 80% ขึ้นไปนะครับผม 80% ขึ้นไปตัวของไฮเซแล้วก็ตัว CCG ที่ตัว CCG ไม่ได้ระบุว่า CCG หรือเปล่าคิดว่าอาจจะเล่นกันได้ทุกตัวอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมยังไม่ได้เทสในตรงนี้เนาะแต่ว่าเอาเป็นว่าตัวละครของเรานะครับที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดจะเพิ่มขึ้น1 ขั้นเนาะก็พูดง่ายๆคือถ้าเราได้เปิดก่อนนะครับถ้าเราได้เปิดก่อนเนี่ยไฮเซการันตีว่าเป็นขั้น3แน่นอนนะครับผมแล้วก็ถ้าตัวของตัวละครเรานะครับตัวของไฮเซเนี่ยมีเลือดต่ำกว่า 60% เป็นครั้งแรกนะครับจะได้รับประกายทันทีประกายคือได้จากการที่1เลยเข้าเทิร์นเรานะครับแล้วก็2เลือดต่ำกว่า 60% ในครั้งแรกนะครับผมซึ่งประกายเนี่ยทำให้เพิ่ม all stat นะครับของไฮเซเนี่ย 4% ความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับโดยพันธมิตรเนี่ยจะลดลงนะครับผม 12% แล้วก็ความเสียหายที่เพิ่มเติมที่พันธมิตรที่เขาเรียกว่าอะไรแป๊บนึงนะความเสียหายของทักษะทั้งหมดที่ได้รับโดยพันธมิตรน่าจะเป็นลดดาเมจนะครับที่ลดให้พันธมิตรเนาะ 12% นะครับแล้วก็ความเสียหายเพิ่มเติม 18% คือเกมนี้มันจะมีความเสียหายหลักกับความเสียหายเพิ่มเติมก็คือลดทั้ง2 ค่านะครับผมเพราะฉะนั้นอาจารย์เห็นว่าสังเกตว่าตัวมันเนี่ยพยายามเน้นทำให้อึดนะครับประมาณนี้เนาะส่วนการตีบวกนะครับก็อย่างที่เน้นย้ำไปก่อนหน้านี้คือ
ไม่สำคัญเท่าไหร่แต่ถ้านะครับแต่ถ้าคุณมีงบพอนะครับสิ่งที่อยากจะให้ได้นะก็คืออันนี้นะครับก็คือถ้าได้รับแฟตนะครับก็จะลบดีบัฟแล้วก็เอฟเฟกต์อยู่ใช้มากทั้งหมดด้วยนะครับผมก็คือลบหลุมดำได้เมื่อเข้าเทิร์นเรานะครับถ้าสมมุติเราเดินเปิดก่อนเนาะนะครับส่วนอันนี้เนี่ยมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับผมแต่ผมคิดว่าใครที่เป็นเมน CCG แล้วก็มีกำลังในการเติมก็คงอัดตัวนี้3 อยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าใครแบบเติมได้นิดหน่อยนะครับเติมแพ็คพาร์ทอะไรอย่างนี้เนาะก็แนะนำว่าควรมีอันนี้นะครับแต่ถ้าใครเป็นสายฟรีก็6 ดาวได้นะครับไม่จำเป็นต้องอัดขึ้นมาเพื่อเอาอันนี้นะครับผมแต่ว่ามันก็จะเล่นยากหน่อยเนาะนะครับความเก่งมันก็จะลดหลั่นลงไปปกตินะครับขอบเขตที่เราจะรีวิวก็คือขอบเขตตันแล้วนะครับส่วนเซลล์เนาะก็เราใส่เป็นเซลล์กันวีคนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโดดกบมันยังอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะใส่กันวีคมาเพื่อเอามาสู้กับโดดกบนะครับเป็นหลักแล้วก็ตัวของไฮเซเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับอันนี้คือเซลล์เขาไม่มีเนาะผมหาแล้วมันไม่มีนะครับผมพยายามใส่เซลล์ที่เน้นของการยืนนะครับผมตอนนี้ CCG เนี่ยสามารถใส่เป็นเซลล์ในเรื่องของเลือดกับป้องกันได้นะเพื่อที่จะยืนสู้เนาะรีดดาเมจนะครับเพราะว่าถ้าใส่ของโจมตีไปเนี่ยแต่ถ้าเจอฮันเทเนี่ยโอกาสส่วนมันจะน้อยมากนะเพราะมันจะบางนะครับผมคือถ้าเจอ RO เนี่ยมันชนะอยู่แล้วนะครับผมโอกาสชนะนี่มันสูงกว่าอันเทมากๆนะครับแต่ถ้าเจออันเทเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการจัดการอันเทเนาะถ้าเล่นดาเมจล้วนเนี่ยโอกาสที่จะปิดอันเทได้มันน้อยนะครับศักยภาพก็เป็นเซตคลาสสิกนะครับก็คือโจมตีก่อน3นะครับทุบ4เนาะแล้วก็อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะยังไม่ได้สัญญกรรมใหม่เนาะคือถ้าผมสัญญกรรมใหม่เนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเท้านะครับเพราะว่าเอาเท้ามาเพื่อถ้าตายก็จะได้ลดแรงการอีกฝ่ายนะประมาณนี้นะครับผมส่วนต่อไปเป็นของแท็กติกนะครับแท็กติกก็ใช้เป็นสายดาเมจทั่วไปนะครับแต่ว่าเราเอาคุกเข่ามาใส่นะคุกเข่าเนี่ยมันมีผลกับสกิลแอคทีฟที่เป็นสกิลเดียวนะครับสกิลเป้าเดียวเนาะมันจะเพิ่มดีบัฟด้วยนะครับผมแล้วก็เลยคุกเข่ามาใส่แล้วก็ตีตัวยั่วยุนะครับประมาณนี้ทีมป่ะเดี๋ยวเรามา PVP กันมันนานเกินไปแล้วนะครับผมโดยทีมที่เราจะใช้นะครับเราใช้เป็นทีมนี้เนาะใครที่มีอาริมาฮาโลวีนก็ใช้อาริมาฮาโลวีนได้นะครับแต่ว่าผมใช้ตัวของมาโดเนาะแล้วก็จูโฟนะครับจูโฟนี่คือเรามีจูโซเราเอามาเพื่อที่จะเพิ่มบัฟนะครับแล้วก็เอามาไล่เนาะแล้วก็เรามีเซลล์ด้วยเราก็เลยใช้เพื่อแบกทีนะครับผมคือเปิดก่อนมันก็ยังได้เปรียบถ้าเจอ RO กับอันเทนะครับผมแต่ถ้าเปิดหลังเนี่ยมันก็ยังคงมีความบางอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องรอบัฟตัวต่อไปให้ CCG เนี่ยมันโดนเปิดหลังแล้วมันยังยืนได้อยู่บ้างนะครับตอนนี้มันยังมีอาการชักกระตุกอยู่นะยังโอกาสไม่แน่นอนนะแต่ความโอกาสชนะเพิ่มขึ้นมันค่อนข้างเยอะนะครับมาอันนี้เราเจอ RO นะครับเจอ RO เห็นไหมขึ้นมาปุ๊บมันก็จะอัพการ์ดทันทีนะครับผมตัวของไฮเซเนาะเราก็เล็งตัวดาเมจเขาได้เลยนะครับเรากดไฮเซไปเลย2 ใบนะครับผมเพราะอาริมะมันจะออกมาตีตามอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้การ์ดอาริมะนะครับแต่ถ้าอยากให้อาริมะตีหมู่2 รอบเนาะก็ต้องใช้การ์ดอาริมะนะครับเนี่ยเห็นว่าดาเมจอาริมะเริ่มกลับมาแล้วเนาะตัวของไฮเซเนี่ยมันดึงเพื่อนแค่ครั้งเดียวนะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเนาะเน้นย้ำมันดึงเพื่อนแค่ครั้งเดียวแล้วมันดึงได้1 ครั้งต่อเทิร์นนะครับเพราะว่าการดึงขึ้นเนี่ยมันมาจากตัวของสกิลแอคทีฟเนาะเพราะฉะนั้นมันดึงได้แค่ครั้งเดียวนะครับต่อให้เราใช้ฮิเดะก็ตามนะครับอันนี้คือเขาทำอะไรทำไมเขากดมา3 ตัวจะได้สู้ไหมนะครับเราขอตีหน่อยเราจะเล็งตัวของฮิเดะก่อนนะครับผมฮิเดะเนี่ยมันทำให้ตีเบิร์นเอาคือเล่นหน่อยก็ได้คือถ้าเล่นไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเทสกับตัวข้างนอกให้เนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นภาพ
เจออีดอกฟินคือเขาไม่สู้กันเลยนะครับผมคือตอนนี้คือเขาเป็นบางคนเขาขึ้นแรงแดงแล้วเนาะเขาก็ไม่อยากสู้นะครับเขาก็คือแบบกดยอมไปเพราะว่าให้มันจบเพราะว่าโดนเปิดก่อนเนี่ยเขาเล่น CCG เนาะเขารู้แล้วว่าเขาโดนเปิดก่อนเนี่ยมันโอกาสสวนมันน้อยนะครับผมอย่างนี้เจอ RO นะครับ RO เมตาใหม่คือเขาไม่สู้กันจริงๆไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับคือหลายคนเขาก็อยากให้ผมอัดในส่วนของ RTA นะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมพยายามไปอัดในส่วนของเล่นกับเพื่อนเพราะว่าอยากคนหลายคนอยากเล่น RTA แต่คือ RTA มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับคือผมไม่ค่อยจะมีเจอคนที่ไม่ว่าจะสู้ได้หรือสู้ไม่ได้นะครับเขาก็จะกดออกเนาะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าอัดได้ยากนะครับผมเราจะเล็งตัวของอายาโตะมืดก่อนเลยครับอันนี้เคสนี้คืออาริมะเราโดนหลุมดำเราก็ผลครับเราไม่สนใจนะครับมาดูกันว่าดาเมจที่โดนหลุมดำมันจะแรงแค่ไหนเบาแค่ไหนดาเมจเดี่ยวค่อนข้างแรงนะครับ2,200เลยนี่คือเราใหม่เราก็สู้ได้1,900ได้แรงมากโดยรายงานอยู่ครับยังบันไหลได้อยู่เราชนะเราแต่เรายอมให้เขาก็ยอมให้เราประมาณนี้เนาะก็คือสู้กับเมตาเนี่ยจากที่เทสนะครับก็คือไม่ว่าจะอันเทหรือ RO นะครับผมถ้าคุณปั้นมาไม่แน่นคือ RO เนี่ยเราได้เปิดก่อนเราชนะนะครับแต่ถ้าอันเทเนี่ยมันโอกาสชนะมันใช้คำว่าโอกาสชนะนะครับมันเป็น80-20ก็คือโอกาสชนะมันค่อนข้างเยอะนะครับนั่นแหละครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัวของไฮเซนะครับก็ถ้าใครจะเล่นแนะนำว่ายังไงก็ต้องมีครับคือมันเป็นตัวใหม่มัน power creep ตัวเก่าๆทิ้งหมดเลยนะครับผมดาเมจความสามารถมันโอเวอร์มากนะครับหรืออีกแท็กหนึ่งที่แนะนำนะครับอีกแท็กหนึ่งที่แนะนำก็คือไม่มีองค์กรนะครับแต่ว่าทีมนี้ค่อนข้างแพงไม่มีองค์กรเนี่ยจากที่อ่านสกิลของทีมเดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายละเอียดอีกทีหนึ่งรอให้สกิลมันใกล้ๆตัวที่จะออกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวสกิลมันมีปรับนั่นปรับนี่อีกนะครับตอนนี้สกิลนิชิกิมันโดนปรับไปแล้วรอบหนึ่งจากก่อนตอนที่ผมอัดคลิปสปอยของไฮเซเนาะตอนแรกว่าจะอัดนิชิกิด้วยแต่ว่ามันมีการปรับเปลี่ยนก็เลยยังไม่ได้อัดนะครับรอแยกเป็นพาร์ทละกันเราเล็งเหมือนเดิมครับเล็งตัวของอายาโตะนะครับสังเกตว่าที่อายาโตะโยกมาจากการที่เราใส่แท็กติกเข่านะครับมันจะสุ่มมีบัฟนี่ดูการที่แรงอยู่นะครับใช้ได้อยู่เนี่ยการที่เราใส่เซลล์กันวีดของไฮเซมาเนี่ยมันช่วยทำให้ไฮเซหัวไม่โยกเนาะครับมันเอามาใช้ในงานได้ดีในช่วงตอนที่มีสตาร์มีตัวของโดนโกงนะครับไฮเซไม่โดนสตันออกไปดึงอาริมะมาตีได้แต่ถ้าเป็นไม่ได้เนาะกันวีกเนี่ยก็ใส่ตัวดาเมจเราอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าตัวนั้นไม่มีกันวีกเนาะก็คือไปใส่เซลล์ให้มันกันวีกซะนะครับจะได้ต่อให้ตัวอื่นกันวีกเนี่ยแต่ให้เซลล์มันดึงทางโจมตีมันมีได้นะครับสำหรับการใส่นะครับผมก็ตอนนี้มีผู้เล่นใหม่เยอะแล้วนะครับถ้าผู้เล่นใหม่เห็นคลิปนี้เนาะหรืออยากให้แนะนำการจัดทีมหรืออะไรอย่างนี้ก็ดูคลิปเก่าๆไปก่อนได้นะครับแต่ถ้าตัว CCG มาเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นjust talk ของ CCG โดยเฉพาะเลยอีก EP หนึ่งนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวรบกวนไปดูของเก่าก่อนนะตัวละครมันเปลี่ยนแค่ยังไม่เปลี่ยนไม่กี่ตัวหรอกมันก็คือเอามะเขียวออกไม่ก็เอาจูโนออกนะครับเอาไฮเซแทนประมาณนี้อีกตาหนึ่งแล้วกันอีกตาหนึ่งไม่รู้ว่าจะเจออะไรไหมเราเจอบอทไม่เจอบอทเจอคนที่เขาใส่3ตัวได้ประมาณนี้แหละนะครับเพราะว่าคนเขาชอบกดเข้ากดออกเขาไม่ค่อยอยากสู้กันนะครับทั้งที่บางทีนะครับผมตีเสร็จถ้าเป็นอยู่ QE เนาะก็ผมก็ออกให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาเทสตีกระต่ายนะต่อไปเป็นทีมตีกระต่ายนะครับผมซึ่งทีมตีกระต่ายเนี่ยก็คือผมใช้เป็นทีมนี้นะครับผมคือเดี๋ยวผมแนะนำน้องเขาว่าทีมนี้คือดาเมจเวอร์มากนะก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีคนใช้เซนนะครับซึ่งผมมองว่าเซนเนี่ยมันใช้ได้ก็ดีแต่ว่าเราเล่นเป็น Full CCG เราไม่จำเป็นต้องพึ่งเซนด้วยซ้ำประมาณนี้นะครับมาดูกันวิธีการตีนะคือวิธีการตีเนี่ยก็พยายามไฮเซนะครับแน่นอนครับฮีเดเน้นฮีเดกับไฮเซเลยนะครับตัวอื่นก็คือช่างมันนะครับการไฮเซขึ้นอย่างนี้คือสวยมากนะครับก็คือฮีเดไปนะครับไฮเซนะครับผมนี่อันนี้คือการสวยฮีเดเรายังไม่เห็นอีกใบหนึ่งเราอยากใช้นะครับเราต้องพยายามใช้ใบละเธอก็ใช้ทุกใบ痛い痛い痛い飛ぶしぎりです痛い痛い痛い飛ぶしぎりですพยายามเก็บการ์ดไฮเซไว้ด้วยเนาะอย่าใช้ทีเดียวหมดนะเพราะว่าไฮเซยิ่งผ่านไปหลายเทิร์นก็ยิ่งบัฟตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นทำคะแนนเนี่ยควรนำคะแนนแบบเทิร์นที่3ต้นไปนะครับแบบหนักๆเลยเนาะการ์ดไฮเซ痛い飛ぶしぎりです痛い痛いวิธีการตีกระต่ายเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมก็พยายามใช้ตัวละครที่สีมันชนะทางกระต่ายเพราะว่าทุกครั้งที่โดนตีเนาะไม่ว่าจากสีไหนนะครับกระต่ายเนี่ยมันจะโดนดาเมจนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้ตัวสีชนะทางเนี่ยมันจะได้วีด้วยนะครับเพราะวีเต็มก็จะได้บัฟดีบัฟแต่ดีบัฟได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งถ้าเป็นบอสสีแดงเนี่ยดูโซนี่เป็นคำตอบที่ดีนะครับเพราะว่ามันทำดาเมจบ่อยมากนะครับนี่เทิร์นที่3เนาะก็บัฟไปนะแต่การไฮเซไม่ขึ้นเราใช้ฮิเดะ2 ใบเลยเพื่อให้ฮิเดะเนี่ยเป็นการขั้น2ขึ้นด้วยจริงโอเคไฮเซมาแล้วนะครับผมแต่ไฮเซเป็นแค่ขั้นเขาเรียกอะไรนะขั้น1เราจะไม่ใช้นะครับเราเก็บในเทิร์นหน้า痛い痛い飛ぶしぎりです痛いนี่คือการเราไม่สวยเนาะเทิร์นหลังๆเนี่ยเทิร์นแรกก็สวยเทิร์นหลังซึ่งแต่อาริมากับดูโต痛いอันนี้เราต้องใช้ไฮเซแล้วนะต่อให้เป็นขั้น1นะครับผมต้องใช้แล้วเพราะว่าทำดาเมจได้เยอะที่สุดแล้ว痛い飛ぶしぎりです痛いจะเป็นบอสกระต่ายกันเถอะการตีเข้าเดียว133ล้านนี่ถือว่าแรงมาก痛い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 飛ぶしぎりです痛いนี่ถ้าใบนี้เป็นไฮเซใบนี้ดาเมจจะ9 ล้านกว่าถ้าเป็นจูโซแล้วดาเมจมันต้องเป็นตัวที่เป็นตัวอีเวนต์เนาะมาทำคะแนนได้8 ล้าน 3โอเคอยู่ครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับรีวิวไฮเซเนาะโดยตัวต่อมาที่จะเข้านะครับก็คือจะเข้าอีกตู้ไฮเซออกเนาะไฮเซออกปุ๊บคูเอเข้าเลยนะครับผมไม่ต้องถามกันไม่ต้องเถียงกันนะครับผมส่วนข้อมูลของ
ไฮเซมืดเนี่ยในเว็บเนาะมันยังเป็นของนิชิกิมืดอยู่นะครับผมอย่าเข้าใจผิดกันนะว่ามันเป็นสกิลของไฮเซมืดมันคือสกิลของนิชิกิไม่ใช่นิชิกิมืดนิชิกิแสงนะครับผมมันยังเป็นข้อมูลของนิชิกิแสงอยู่นะครับอย่าเข้าใจผิดแล้วก็อย่าไปแชร์ที่มันผิดๆเนาะ 早い นะ な ครับ 少 ก็ し ไม่ได้ว่าใครแต่ว่าบอกไว้ว่าข้อมูลจริง ๆ แล้วเนี่ยอันนั้นมันยังเป็นของนิชิกิอยู่ยังไม่มีการอัปเดตนะครับเดี๋ยวไปทำคลิปสปอยข้อมูลนิชิกิให้เนาะแล้วก็มาพูดถึงความเก่งกันนะครับจากคนที่เล่นไม่มีองค์กรมานะครับผมบอกเลยว่าCCG นี่มีสั่นนะครับต่อให้ฟูลทีมก็ไม่แน่ว่าจะเอานิชิกิลงด้วยซ้ำนะครับตัวมันค่อนข้างที่จะโกงนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับตัวของไฮเซสีฟ้านะครับตัวละครใหม่ตัวที่ 1 ของภาคลีนะครับผมยินดีด้วยกับคนที่เป็นเมน CCG นะครับผมของดีมาแล้วนะฮะประมาณนี้ละกันนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมส่วนคลิปนี้เนี่ยถ้าดูแล้วชอบรบกวนกดถูกใจนะครับกด subscribe เนาะพูดคุยกันได้นะครับไปเป็นกำลังใจให้กันเนาะไปเจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ